สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนมาเด้อจ้ามื้อนี้พากินข้าวกล่องข้าวกล่องเนาะจ้าข้าวผัดกินแบบง่ายๆ กินน้ำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะจ้ากินข้าวผัดน้ำแม่อ้วนมื้อนี้กินอาหารเบาๆบ่ได้กินโดนแล้วจ้าข้าวผัดลูกสาวซื้อมาให้บีบปักน้ำใส่จักหน่อยบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่จ้ะเปลี่ยนแนวกินเนาะจ้ะกินแต่ตำกออะไรแซ่บอยู่โดนกินเที่ยนึงข้าวผัดอันปลาหมึกกุ้งจากกุ้งยากจังจับนกเลยแซ่บๆพี่น้องโดนกินเที่ยนึงมื้อเว้นนี่กินตำบักกวาคิดอยากกันตำบักกวาตำกระแซ่บอยู่พี่น้องพอสั่งตำสุกินแซ่บกินน้ำเสียกับบ่ใส่ว่าอยู่ท้องนี่พี่น้องก็เดี๋ยวก็หิวเขาเฮียกินเขาเฮียเป็นเด็กหน่อยสอนมันคั้นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะส่งลูกมาใส่ค้างคือคนบอกเฮียเขากล้องมันซุ้มอันนี้ ถ้าเจ้าเฮ็ดดีๆเนาะจ้ะบ่เป็นกล้องโฟมเป็นกล้องแบบนี้
ฮ็ดดีกุ้งใน3 ตัวเปิดไฟแกงนี่ดีพี่น้องไฟแกงจังปังข้าวผัดกุ้งปลาหมึกกินเอาบ่ปากบ่เว้านะพี่น้องเนาะเบิดแล้วอิ่มพอดีแซ่บๆจ้ะไงหมดกับมักเด้อข้าวผัดกุ้งปลาหมึกแซ่บมากจ้าอิ่มพอดีเขาเจ้าแถมซอนมาให้พร้อมกินข้าวกล่องวันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก็นะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ